สวัสดีครับสวัสดีคนรักปลาหมอสีทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Codebit Thailand Official นะครับ Channel สำหรับคนรักปลาหมอสีนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีหลายๆคนนะครับถามกันเข้ามาเยอะมากว่าปลาตัวที่สวยๆเนี่ยเขาให้กินอาหารอะไรกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมีคำตอบกันว่ามีอาหารสูตรลับสูตรพิเศษนะครับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับเป็นอาหารสูตรที่จะช่วยเสริมจุดเด่นของปลาให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยปกปิดจุดด้อยนะครับให้มันดูด้อยน้อยลงจนสามารถที่จะกลับกลายมาเป็นจุดเด่นได้นะครับเดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไงติดตามรับชมที่คลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe Channel ของเรานะครับและที่สำคัญกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะหาปลาหมอสีสวยๆมาเลี้ยงนะครับแนะนำให้เข้าไปเลือกชมได้ที่ Facebook Page ของเรานะครับ The Great Codebit นะครับเข้าไปสอบถามเข้าไปติดตามกันได้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วนะครับปลาจะสวยได้เนี่ยมันมีอยู่หลายปัจจัยมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายเลือดเรื่องวิธีการดูแลและอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนั่นก็คือเรื่องอาหารนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเน้นกันที่เรื่องของอาหารนะครับอาหารของปลาหมอสีเนี่ยหลักๆแล้วนะครับมี2ประเภทด้วยกันก็คืออาหารสดกับอาหารเม็ดนะครับอาหารสดในที่นี้ผมก็แนะนำเสมอเลยก็คือเป็นหนอนแดงแช่แข็งนะครับส่วนอาหารเม็ดเนี่ยต้องบอกว่าที่มันมีวางขายอยู่เนี่ยครับมันมีหลายๆบริษัทนะครับเขาก็ผลิตออกมาหลายสูตรมากแต่หลักๆเนี่ยผมจะแบ่งอาหารเม็ดออกเป็น3สูตรหลักๆนะครับแล้วก็จะมีสูตรพิเศษอีก1สูตรเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายนะครับก็คือ3สูตรหลักเนี่ยก็จะมีอาหารสำหรับเร่งโหนกนะครับอาหารสำหรับเร่งแดงแล้วก็อาหารสำหรับเร่งมุกนะครับสำหรับตัวอาหารสำหรับเร่งโหนกนะครับเร่งหัวเนี่ยก็คือจะเป็นอาหารที่เน้นโปรตีนเป็นหลักนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่จะช่วยเพิ่มไขมันที่จะไปสะสมที่หัวของปลานะครับจะทำให้หัวปลาเนี่ยใหญ่ขึ้นแต่ต้องบอกก่อนว่าปลาเนี่ยจะหัวใหญ่ได้นะครับ1คือเขาต้องมีสายเลือดของปลาที่จะหัวใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วอาหารก็จะไปช่วยเสริมนะครับไปช่วยเสริมให้ไขมันนะครับที่อยู่ที่หัวปลาเนี่ยมีการสะสมมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้หัวปลาใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ลักษณะของปลาที่เราควรที่จะให้กินอาหารสูตรนี้นะครับก็คือเป็นปลาที่มีลักษณะหัวที่เริ่มใหญ่นะครับคือมีแนวโน้มว่าโอเคปลาเนี่ยหัวตั้งเป็นสันและแต่ยังไม่ใหญ่มากก็ให้กินอาหารสูตรเร่งหัวเนี่ยมันก็จะช่วยไปเสริมช่วยเพิ่มสารอาหารที่จำเป็นในการเอาไปสร้างไขมันที่จะเป็นหัวที่ใหญ่ขึ้นของปลาต่อไปนะครับก็อาหารเนี่ยก็จะช่วยในส่วนนี้ได้นะครับแต่สัดส่วนของการให้เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับคือเช่นผมยกตัวอย่างเช่นถ้าปลาเนี่ยหัวของปลานะครับยังไม่ใหญ่ตอนนี้แต่ว่าเราเห็นแล้วว่ามันตั้งเป็นสันและอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์ของอาหารที่จะเร่งโหนกเนี่ยเราอาจจะให้สัก 60% 70% นะครับแล้วก็อีก 30% ที่เหลือเนี่ยนะครับก็จะอาจจะไปเสริมในส่วนของเป็นอาหารเร่งแดงหรืออาหารเร่งมุกนะครับเดี๋ยวผมจะมียกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าปลาแต่ละประเภทนะครับแต่ละสไตล์เนี่ยควรที่จะให้อาหารเร่งหัวเร่งสีแดงนะครับเร่งมุกในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับทีนี้ต่อมาก็จะเป็นอาหารประเภทอาหารเร่งแดงนะครับอาหารเร่งแดงเนี่ยจะเป็นอาหารที่มีสรรพคุณไปช่วยกระตุ้นเม็ดสีที่อยู่ที่ผิวปลานะครับให้แดงสดยิ่งขึ้นนะครับสีสันสดใสยิ่งขึ้นนะครับผิวพรรณของปลาเปล่งประกายนะครับลักษณะปลาที่ควรจะกินอาหารเร่งแดงนะครับก็คือจะเป็นปลาที่มีลักษณะเนื้อแดงซึมๆนะครับคือเราเห็นแล้วล่ะว่าผิวปลาเนี่ยมันมีแดงแต่ว่าแดงมันยังไม่ได้แดงแป๊ดนะครับไม่ได้แดงสดนะครับปลาประเภทนี้ก็สามารถที่จะกินเร่งแดงแล้วก็ทำให้เนื้อปลาเนี่ยมันแดงขึ้นมาได้
นะครับแล้วก็ปลาอีกประเภทหนึ่งคือเนื้อใสๆนะครับเราเห็นเป็นอมส้มอมชมพูนะครับแบบนั้นอ่ะให้กินเล้งแดงยังไงก็แดงขึ้นแน่นอนนะครับรับรองเลยว่าถ้าได้อาหารที่มีคุณภาพนะครับเล้งแดงได้อย่างมีคุณภาพเนี่ยไม่เกิน2 อาทิตย์นะครับสีแดงจะขึ้นมาทันทีเลยนะครับส่วนอาหารประเภทที่3ก็คืออาหารเล้งมุกนะครับจะเป็นอาหารที่ไปช่วยเสริมให้มุกเดินให้มุกสว่างขึ้นนะครับจากเดิมที่มุกไม่ชัดก็จะไปช่วยให้มุกมันชัดขึ้นนะครับหรือปลาตัวไหนที่มุกยังไม่ข้ามหัวนะครับหรือข้ามหัวเป็นลายๆแล้วอาหารเล้งมุกก็จะไปช่วยกระตุ้นให้มุกเนี่ยที่ตัวปลาเนี่ยนะครับมันชัดขึ้นมันข้ามนะครับหรือมันสว่างขึ้นนะครับอาหารเล้งมุกเนี่ยก็จะช่วยในส่วนนี้ซึ่งลักษณะของปลาที่ควรที่จะใช้อาหารเล้งมุกนะครับคือปลาที่มีเนื้อมุกอยู่แล้วแต่มุกยังไม่สว่างนะครับหรือมุกยังไม่ข้ามหัวหรือเราเห็นว่ามันมีจุดที่เราอยากจะเสริมให้มุกมันดีมากยิ่งขึ้นสวยงามมากยิ่งขึ้นก็สามารถที่จะเลือกซื้อเอาอาหารสูตรเล้งมุกเนี่ยมาให้ปลาของเรากินได้นะครับและสูตรสุดท้ายนะครับเป็นสูตรที่อาหารปลาเนี่ยหลายๆยี่ห้อเขายังไม่ได้ทำกันนะครับแต่มีของทาง CZ เนี่ยเขาทำแล้วนั่นก็คือ CZ Two Tone นะครับซึ่งเป็นอาหารสำหรับปลาที่มีลักษณะเนื้อผิวปลานะครับเป็น2 สีก็คือเป็นมีเนื้อสีแดงกับเนื้อสีเหลืองส้มประมาณนี้นะครับอาหารตัวนี้เนี่ยสรรพคุณคือมันจะไปช่วยกระตุ้นเม็ดสีนะครับคืออย่างที่ผมบอกว่าเล้งแดงเนี่ยมันจะไปช่วยเสริมแดงใช่ไหมครับแต่ว่าปลาลักษณะที่มันเป็นทูโทนเนี่ยไอส่วนที่มันเป็นเหลืองส้มเนี่ยอันเนี้ยเล้งแดงมันก็ยังไม่ได้ไปช่วยเสริมให้เหลืองส้มมันสว่างมันชัดขึ้นนะครับแต่อาหารตัว CZ Two Tone เนี่ยมันจะไปช่วยเสริมในส่วนของแดงด้วยแล้วก็เสริมในส่วนของที่มันเป็นสีเหลืองส้มด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าทาง CZ เนี่ยทำมาตอบโจทย์มากๆเลยนะครับกับยุคปัจจุบันที่กัมฟา F2 นะครับเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับที่คนอยากจะหาซื้อ F2 มาเลี้ยงนะครับซึ่งลักษณะเนื้อปลาที่คนนิยมกันอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีประเภทหนึ่งก็คือเป็นเนื้อทูโทนนะครับก็คือเป็นเนื้อแดงแล้วก็ท้ายจะเป็นสีเหลืองสีส้มนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่นิยมมากซึ่งอาหารตัวนี้ก็ถือว่าทำมาได้ตอบโจทย์ลักษณะกลุ่มปลากลุ่มนี้มากๆเลยนะครับลักษณะกลุ่มปลาที่มีเนื้อเป็นทูโทนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต่อให้อาหารปลาเนี่ยจะดีแค่ไหนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ปลาสวยจริงๆนั่นก็คือสายเลือดของปลานะครับส่วนอาหารเนี่ยมันเป็นแค่ตัวช่วยเสริมเท่านั้นนะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆเอาไว้ก่อนขั้นแรกคือต้องไปเลือกปลาที่สายเลือดดีๆมาเลี้ยงแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็หาอาหารดีๆมาเสริมเพื่อให้ปลาเราสวยยิ่งขึ้นไปนะครับซึ่งมาถึงตรงนี้เนี่ยสูตรลับของที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือผมจะแบ่งสัดส่วนอาหารแต่ละชนิดก็คืออาหารเร่งโหนกอาหารเร่งสีอาหารเร่งมุกนะครับจะแบ่งสัดส่วนเนี่ยไม่เท่ากันสำหรับปลาแต่ละตัวนะครับก็จะดูว่าปลาแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าสูตรในการแบ่งอัตราส่วนอาหารเร่งหัวเร่งแดงเร่งมุกเนี่ยผมแบ่งอย่างไรสำหรับปลาแต่ละประเภทนะครับก็คืออย่างกับตัวอย่างแรกนี้ก็จะเป็นฟลาวเวอร์นะครับลักษณะปลาเนี่ยจะเป็นฟลาวเวอร์ฮอร์นหัวใหญ่แล้วก็เนื้อเป็นเนื้อแดงนะครับอันเนี้ยผมก็จะเนื่องจากหัวเนี่ยมันมีลักษณะที่ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วแต่ว่าผมอยากจะเร่งให้แดงเนี่ยมันแดงยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะแบ่งอัตราส่วนอย่างนี้ครับก็คืออาหารเม็ดเนี่ยจะให้เร่งโหนกนะครับแค่ 30% แล้วก็อีก 70% นะครับจะเป็นเร่งแดงนะครับส่วนเร่งมุกกับทูโทนเนี่ยไม่จำเป็นเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีท้ายเป็นเหลืองนะครับก็ให้เร่งแดงอย่างเดียวพอส่วนเร่งมุกนะครับตัวเร่งมุกเนี่ยก็เนื่องจากปลาตัวนี้จุดเด่นของเขาไม่ใช่มุกนะครับผมก็เลยไม่ได้จะไปเสริมอะไรมากเพราะว่าเสริมไปก็ดูแล้วว่าไปเสริมแดงดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแรกส่วนตัวอย่างต่อมาอันนี้ก็จะเป็นฟลาวเวอร์ฮอร์นเหมือนกันนะครับเป็นปลาที่มุกเส้นใหญ่นะครับแล้วก็มีความแดงแล้วก็หัวเริ่มมาอันเนี้ยต้องบอกว่าหัวของปลาตัวนี้นะครับมันยังไม่ใหญ่มากนะครับผมก็จะให้ความสำคัญไปที่หัวเป็นหลักก็คือผมจะเสริมอาหารในส่วนของเร่งโหนกให้เลย 40% นะครับ
ส่วนอีก 60%เนี่ยผมจะแบ่งเป็น30-30ก็คือจะเร่งแดงด้วยแล้วก็เร่งมุกด้วยนะครับเพื่อให้มุกมันเงางามมันชัดขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่2นะครับต่อมาจะเป็นตัวนี้จะเป็น F2 Two Tone นะครับหัวก็เริ่มมาแล้วแต่ยังไม่ใหญ่มากอันนี้ก็คือหลักเลยผมก็ต้องจัดอาหารเป็นในส่วนของเร่งหัวเนี่ยเอาไปเลย 40% นะครับแล้วก็สำหรับมุกเนี่ยก็อยากให้มุกมันเงางามขึ้นนะครับมุกมันสว่างชัดขึ้นผมก็จะใส่มุกไปอีก30ส่วนตัวเนี้ยถ้าสังเกตมันจะมีเนื้อแดงแล้วก็มาค่อยๆมาส้มแล้วก็จะท้ายเป็นเหลืองๆนะครับเพราะฉะนั้นในตัวเนี้ยผมก็จะจัดตัวทูโทนนะครับให้เขากินด้วย 30% เหมือนกันนะครับแล้วก็สูตรสุดท้ายตัวอย่างสุดท้ายเนาะตัวอย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น F2 เนื้อแดงๆมุกหัวยังเล็กอยู่เลยถ้าสังเกตในรูปนะครับหัวแค่แบบเป็นสันขึ้นมานิดเดียวเองนะครับแต่ว่าเนื้อเขาแดงแล้วก็มีมุกนะครับตัวเนี้ยผมก็จัดไปเลยว่าเนี่ยตัวเนี้ยกินเล้งโหนกไปเลยนะครับแบ่งสัดส่วนนะครับอาหารเม็ดเนี่ย 40%ส่วนเล้งแดงเนี่ยก็ผมต้องการให้เนื้อมันแดงมากยิ่งขึ้นก็ใส่ไป 30% ส่วนมุกก็อยากให้ตัวเนี้ยมุกมันสว่างขึ้นนะครับก็ผมก็ใส่มุกไปด้วย 30% แต่ว่าตัวทูโทนเนี่ยไม่จำเป็นนะครับสำหรับตัวนี้ให้เร่งแดงดีกว่าแล้วก็มีผลลัพธ์มาให้ดูนะผลลัพธ์ก็คือรูปเนี่ยจะเห็นว่าหัวเนี่ยก็มีพัฒนาการที่ดีแล้วสีแดงนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันชัดนะครับมันสว่างขึ้นก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีเลยนะครับซึ่งสำหรับสูตรในการให้อาหารเนี่ยที่จะเห็นว่าผมแบ่งสัดส่วนต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่มีสูตรที่ตายตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่ามันเป็นความสนุกของผู้เลี้ยงอย่างเรานะครับที่เราจะได้ลองค้นหาปรับสูตรว่าปลาเราจะต้องกินเร่งหัวกี่เปอร์เซ็นต์กินเร่งแดงกี่เปอร์เซ็นต์กินเร่งมุกกี่เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่จำเป็นนะที่จะต้องกินแค่สูตรใดสูตรหนึ่งจริงๆเราสามารถมิกได้นะครับก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งที่เราจะได้ทำในตอนที่เราได้เลี้ยงปลาหมอสีนะครับซึ่งก็อยากจะให้เพื่อนๆลองดูนะครับแล้วก็ลองหาสูตรที่ใช่สูตรที่ลงตัวของปลาของแต่ละคนนะครับแล้วก็ก่อนจากไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe Channel ของเราแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ